ร่างทองของเราคือการที่เรายังสามารถเอนจอยกับการกินได้แล้วก็มีหุ่นที่โอเคสำหรับการใช้งานในฐานะนักแสดงร่างทองในความคิดของซีน่าจะเป็นฟิลแบบกินอาหารดีแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเพื่อที่จะรองรับในหน้าที่การงานด้วยครับสกายตีนี่เหรอตีนี่ดิพิกเกอร์บอลเคยตีใช่ไหมเคยตีกับยามาสสกายอะระดับนี้แล้ว เอ้ยอย่าบอกนะ สกายทีมชาติ นี่ ชาติไหนแล้วสกายเคยตีปะ พิกเกอร์บอลใช่ไหมพิกเกอร์บอลเคยตีเมื่อแบบ 2-3 ปีที่แล้วอะตอนสวนเบญจกิติเพิ่งแบบเปิดใหม่ๆเลย โอ้ นานมาก นานมากแล้วดิ นานมากคือช่วงนั้นตีแบบทุกวีคเลยอะ ทุกวีคเลยเหรอ เกือบทุกวีคเลยเพราะถ้าจำไม่ผิดแต่กีฬานี้มันคือเอา3กีฬาผสมกันอะ กีฬาอะไรบ้างอะ แบดมินตัน แบด เทนนิส เทนนิส แล้วก็ปิงปอง สนามถ้าจำไม่ผิดน่าจะเหมือนสนามเทนนิสหรือสนามแบดนี่แหละใช่ ดีเลยมันมีแอร์ ที่นี่ติดแอร์ดีมาก มีแอร์กลัวไม่ไหวแน่ แต่บอกว่าซีก็ต้องรู้กติกามาบ้างแล้วใช่ไหม ๆคือรู้แค่แบบแต่ของเนี้ยของพี่เขาบอกยังไม่ค่อยรู้เลย แต่ว่าเห็นบอกว่ามันนับคล้ายๆเทนนิสไหมใกล้ๆกันไหม ไม่เชิงนะมัน11 แต้ม แข่งกันใครได้ 2 เซตก่อนชนะ เป็นฟิลแบบเปลี่ยนเสิร์ฟปะ เปลี่ยนเสิร์ฟไหมก็ใช่ใครที่เป็นคนเสิร์ฟจะได้แต้ม แต่ถ้าคนที่เสิร์ฟเสียไม่เป็นไร คนที่เสิร์ฟเสียก็ไม่เป็นไรก็คือเปลี่ยนเสิร์ฟ ก็เปลี่ยนเสิร์ฟ ฝ่ายตรงข้ามก็เสิร์ฟ เฮ้ยแต่อันเนี้ยมันคือแบบการนับแต้มแบตแบบเก่าเลยนะ แบบเก่าเหรอ เวลาตีคู่อะก็คือถ้าเราเสิร์ฟอะมือหนึ่งมือสองก็จะแบ่งเป็นแบบนี้ คือถ้ามือหนึ่งตีพลาดไม่เสียแต้ม ก็เปลี่ยนเป็นมือสองก็เล่นคล้ายๆกัน แต่ว่าพอยุคหลังๆอะแบตเขาเปลี่ยนมาตีอีกแบบหนึ่งก็คือแบบเป็นเล่นแบบนับแต้มต่อแต้มเลยใครเสียก็ได้แต้มไป แล้วซีรู้ได้ไงว่ามันเคยมีแบบเก่าอ่ะซีเกิดทันเหรอ ทัน จริงป่ะ เพราะตอนนั้นตอนแข่งอะจำได้ว่าแบบมันต้องเปลี่ยนเสิร์ฟอะแต่ว่าถ้า จริงๆไม่ได้อายุ 27 ใช่ไหมสารภาพมา 27นี่แหละ อายุ 27เหมือนกันแต่ไม่รู้อ่ะ 27ไม่แบบคุกคีมาตั้งแต่แบบโอ้โหตั้งแต่เท่าไหร่8 เข้าขวบก็คือเริ่มอยู่ในคอร์ดแล้ว ซีเป็นนักกีฬาป่ะตอนเด็กอ่ะ ตั้งแต่เด็กเลย เพราะว่ามีทักษะกีฬาอยู่แล้ว นิดนึงมีนิดนึงสกายเล่นกีฬาอื่นอีกปะ กีฬาจริง ๆ เล่นตั้งแต่เด็กเหมือนกันแต่ว่าเพิ่งมาจริงจังอ่ะช่วงเข้าวงการแล้ว ก็มีแบบพวกแบดมินตันเทนนิสก็เพิ่งมาตี เพราะผมดูซีรีส์คุณอยู่ แบดมินตันเหรอ เออ ผมเล่นชื่ออะไรครับ พี่ยิมน้องโด่ง ผมเป็นพี่ยิมหรือเป็นน้องโด่ง น้องโด่งครับผมน้องโด่งจะเล่นกูแล้วเกือบแล้วนะจะเล่นกูแล้วแต่นี่อ่ะจำสกายได้จากน้องโด่งเลยเรื่องนั้นก็คือแบบนี่ชอบแบดอยู่แล้วพอแบบเขามาทำซีรีส์เรื่องแบดเนี่ยเราก็แบบยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ใช่ด้วยการแสดงเราชอบทั้งคู่เลยนะ เฮ้ยขอบคุณมาก พี่ต่อกับสกายเนี่ยชอบทั้งคู่เลยนะ กินอะไรมายัง นี่เหรอยังไม่ได้กินเลย เราว่า เฮ้ยแต่นี้เตรียมมานะมี เฮ้ย โอ้โหสมแล้ว แต่ช้ำไปหน่อย ได้เชื่อกู ไม่แต่จำได้ว่าแบบเวลาเจอซีชอบแบบว่ามีของกินแบบพกขนมปังมาเอง หลังๆไม่ค่อยเป็นฟิลแบบทำมาที่บ้านเลย บางทีแบบง่ายกว่าสะดวกกว่าจำได้ว่าชอบมีน้ำผึ้งปะน้ำผึ้งอันหนึ่งแล้วก็ขนมปัง มีปะวะ หนึ่งแถ เนี่ย ม แต่จะมีเนี่ยอัลมอนด์มีพวกถั่วอะไรแบบนี้เราก็จะพกเป็นอาหารว่างไง เอาไปลว่าคุมอาหารแบบ คุมด้วย ดีเลยใช่ไหม ช่วงนี้แล้วกันช่วงนี้แต่ว่าถ้าวันไหนเราไม่ได้มีงานก่อนเนี่ยเราก็ปล่อยไม่เป็นไรก็กินแบบส้มตำหรือว่าชาบู อ๋อก็คือโซเดียมได้ ก็โซเดียมได้ แต่ว่าถ้าจะก่อนงานเนี่ยประมาณ 2-3 วันเราก็จะเริ่มงดแล้วก็ออกกำลังกายคาร์ดิโอค่อนข้างเยอะ
วันนี้ที่ชวนซีมาเล่นพิกเกอร์บอลอะรู้ไหมว่าทำไมถึงอยากให้ลองมาเล่นดู ยังไม่รู้ยังไม่รู้ เหตุผลเยอะมากคือรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นแบบว่าเทรนด์อยู่ตอนนี้คนแบบว่าชอบ ตอ เล่ น น นี้ พิกเกอร์บอล ใช่ไหม ใช่ อ่า คือถ้าจำไม่ผิดนะเราว่ามันเป็นกีฬาที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็โดยเฉพาะคนที่แบบว่าสวที่ไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภา โอเคโอเค สูงวัย โอเค คนสูงวัยเหมาะมากเพราะว่า เออ เหมือนถ้าจำไม่ผิดอ่ะคือมันไม่ต้องรับภาระที่ข้อมือเยอะ ไม่มีแรงกระแทกเยอะ ใช่เทนนิสอย่างเงี้ยลูกมันจะพุ่งมาแร อ๋อง ใช่มันแรงกว่า ใช่ มันแรงกว่า แต่อันนี่คือลูกอะมันเหมือนลูกปิงปอง ก็จะเซฟกว่า เซฟกว่า คือลดการบาดเจ็บได้เยอะ ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือมันต้องช่างไม้ด้วยปะ ใช่ ซึ่งแบบไม้แต่ละแบบก็มีความสามารถที่แบบแตกต่างกันนะ จริงเหรอ เหมือนรองเท้าสตาร์ทฟุตบอลอะอันนี้ อ่า เน้นเรื่องสปีดอันนี้เน้นเรื่องความ อ๋อ ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของไม้ด้วยว่า ใช่ มัน ใช่ ประมาณไหน ใช่ไปหาโค้ชดีกว่า ไป โค้ชครับโค้ชเอกโค้ชโต้ง ไหน โค้ชป๋อง ไม่ใช่จริงเหรอไม่กล้า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แมทธิว สวัสดีครับ How are you? Very nice to see you. Yeah, welcome to the Glad to club. meet you อยากรู้กันว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าพาพายาครับ Yeah, Iเป็นคนอีสาน อ๋อ เป็นคนลาว จริงเหรอ ใช่ Yeah เครื่องลาวนะลูกครึ่ง พูดแต่พูดอังกฤษแบบไอ้นี่มากเลย native นะ Yeah, เนทีฟเลยเนทีฟเลย เกิดอยู่หนองคายแต่ว่าโตอยู่อเมริกา อ๋อ Yeah ก็เลยพูดได้ทั้งหมด3ภาษา 3-4 ภาษาเลย How we pick the paddle How we pick the paddle? So there's 3 shapes for me, right? There's a square shape. พูดยังไงภาษาไทย Square shape ก็คือเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะฮะเป็นสี่เหลี่ยม This is for the ping pong player เพราะว่ามันสี่เหลี่ยม a little bit more and it's easier to do what do you call it resets like swing Yeah, the swing weight's a little different. And then we also have the hybrid shape. This is for more of like the badminton player. คนแบดชอบตี เป็นแบบสปีดสปีด เป็นรูปเป็น Yes ทรงไม้คล้ายๆแบดมินตันไม้แบด ใช่ใช่แล้วที่สี่เป็น อันสุดท้ายเทนนิส elongated tennis exactly right so one paddle for everything elongated มันยาวกว่า right อยากให้พี่แมทธิวช่วยสอน ช่วยสอน ช่วยสอนพวกเราสองคน เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวไปข้างในดีกว่า ได้ จะได้เห็น ยินดี ภาพชัดเจนว่าเล่นยังไง ได้แมทยินดีที่ต้อนรับนะโอเค ขอบคุณมากครับ Yeah สวยมาก ขอบคุณมากครับ จะไปครับ Okay, are you guys ready? เตรียมพร้อมแล้วไหม Yes, ready, โอเค ready. ไอซีสอนเรื่อง body mechanics ก่อนนะครับ body mechanics ก่อนเราจะ hold the paddle very important is the body mechanic so important I think the basic foundation for pickleball is how we toss the ball how we move and it's a lot like dancing right yoga Dancing. Pilates right. yeah ที่นี่เป็นชื่อ kitchen นะเราเข้ามาใกล้ๆ yeah right there Kitchen. perfect behind the Kitchen white is line like no volley zone yes no volley zone ถ้า right บอลเลยต้องแบบ bounce ใช่ one bounce เลย Yeah. Like tennis and padel, you can come up here in Yeah. volley. แต่ว่า pickleball เราเข้ามาไม่ได้ เข้าได้แต่ว่าเรา volley ไม่ได้ ใช่ไหม อ๋อ ต้องให้ตกก่อน ต้องให้ตกก่อนแล้ว หง ตีได้ แล้วค่อยตี อ๋อ ถ้า ใช่ อยู่ในโซนนี้ แต่ถ้าโซนนี้ ตรงนี้ ตีได้เลย ตีได้แต่ว่าวอลเลย์ต้องแบบว่าสองครั้งก่อนมาแล้วก็ถึงจะวอลเลย์ได้ ใช่ใช่ yeah so สำคัญที่สุดเราต้องได้รู้ว่าไม้กับมือเป็นอันเดียวกัน เพราะถ้า Yeah. แบดมินตันเราใช้แค่ตัว wrist just right อย่างนี้นะ here push and I want you to target this zone นะ สวย perfect and I use this hand to counterbalance the weight if we use it right here it's gonna weigh you down so this is like a counterbalance perfect yep that's the exact movement of pickleball let's do forehand first and the paddle all the way down yes exactly like that ล็อกไว้เลยเหรอ yep and I want you to target this area นะ โอเค Okay. Oh, soy. Okay. That's perfect because I can't go in there and attack. Right? So that's beautiful. Okay, two more times. Perfect. โอ้ยตีเก่งว่ะ Soy mak, soy mak. And just relax your body, right? Don't make it too stressful.
Oh, so good, so good. So again. คุมยากอยู่นะ Oh wow, advanced player, advanced แล้วนะ ทุกคนเห็นอะไรไหมซีแบบว่าติดแกลมมาก ใส่รองเท้าเอาไว้มาตี โอ้โห สมแล้วที่ได้ฉายาว่าเสี่ยอยุธยาแห่ง GMMTV some kind of serve Yeah. โอ้ทีมชาติได้แล้ว One of us go on the other side โอเค and, ลุย and you can serve. oh so I can serve okay Yeah. Okay, 0-0. Are you ready? ready ready Okay, you gotta be behind the line. okay Perfect. this one ว่าเริ่มนะ out Side out. มาสกายมา Side out. Nidio. Side out. กูเสียอีกแล้ว 3-2. แอบคิดว่ามันน่าจะเหมือนเทนนิสมาก ๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอได้ลองเล่นเนี่ยเอ้ยมันเป็นกีฬาหนึ่งที่เซฟร่างกายเราค่อนข้างเยอะ บวกกับว่าเราก็สามารถใช้แรงได้ระดับหนึ่งเลย มาแล้วสกายเฮ้ยมาไอ้เจ้าไอ้เจ้าได้ And it's out. Winner. Sky. Very good match. good game 11-10. Close game. โหแต่เมื่อกี้ก็ได้เหงื่อกันอยู่นะ ได้นะ ได้เหงื่อระดับหนึ่งอยู่นะ ใครบอกว่าตีในห้องแอร์แล้วเหงื่อไม่ออก ไม่จริงนะ จริง คือซีอาจจะเพิ่งตีแค่ครั้งที่ 2 ใช่ไหม นี่ว่ามันเป็นของเนี่ยเป็นอีกลูกหนึ่งแน่เลย ไม่ใช่ลูกพิกเกอร์บอล น่าจะเป็นแพดเดิลป่ะ เป็นแพดเดิลหนักกว่านี้มันจะหนักกว่านี้นิดนึง แต่นี่รู้สึกว่าชอบนะเพราะว่ามันมีลูกไซส์อะที่ปกติอะเราจะตี ลูกสปิน เวลาตีแบดมันจะไม่มีลูกไซส์ไงมันน้อยที่จะได้ลูกไซส์แต่อันนี้มันตีแล้วพอไซส์แล้วมันหนุกอะ ใช่ มัน ปะ คล้ายๆดิฟอะดิฟแล้วมันไซส์ไปข้างๆอะ เพราะเวลาลูกมันแบบกระทบกับคอร์ดฝั่งตรงข้ามแล้วมันจะแบบเปลี่ยนทิศทางนิดนึง ใช่ก็เป็นอีกกีฬาที่เฮ้ยน่ามาลองเล่นเลยชวนพี่เต้มา พี่เตกับรายการนี้ไม่ใช่กับรายการนี้ พี่เตกับกีฬานี้ ไปกันได้ พอไปกันได้นะเพราะเขาตีแบบเก่ง พี่เต้ตีแบดได้ แล้วซีเล่นแล้วเป็นไงรู้สึกแบบได้พาร์ทไหนของกล้ามเนื้อหรือได้เบิร์นอะไรเยอะที่สุด เอาจริงๆนะแม่งเหมือนทุกส่วนเลยอะ ใช่ปะ มันใช้ทุกส่วนแต่ขาใช้เยอะสุดขาใช้เยอะสุดแขนนี่รู้สึกว่ามันต้องคุมแรงค่อนข้างเยอะอะของสกายส่วนไหนบ้าง เราว่าจริงๆมีความคล้ายแบดแต่แค่มันอาจจะแบบว่าโซนที่เบิร์นอ่ะมันอาจจะไม่ได้เท่าแบดเพราะแบดมันจะเร็วแล้วเราก็แบบเหนื่อยมากกว่านี้ ใช่ อันนี้มันจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เจ็บกล้ามเนื้อมาก เรายังแบบ แต่เราว่ามันดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเวลาเราตีแบดอ่ะมันใช้แบบโฟอาร์มเยอะมากใช่ไหมแต่อันนี้มันไปทั้งงาน ใช่ มันเหมือนแบบว่าเป็น easy cardio อ่ะ มันเป็นกีฬาที่สำหรับทุกวัยจริงๆ แล้วตอนนี้มันกำลัง
ป๊อปปูล่าอยู่นะ ป๊อปปูล่า ป๊อ มา ป ก ปูล่าแล้วเขาบอกว่าที่นี่เพิ่งเปิดมาเดือน เดือนเดียว แต่คนแน่นขนาด แต่ นี้ คน ดู แน่นตลอดเลยนะ เมื่อกี้เล่นจบไปเกมแรกแล้ว ครับผม แต่ว่าได้ข่าวว่าซีแบบว่า ผมอยากล้างตา ยังไม่ยอมแพ้นี่ ผมอยากล้างตามาก เนาะ ผมยอมไม่ได้ ใช่ไหมเสียศักดิ์ศรีซี GMMTV หมด เฮ้ย จะแพ้ได้ไง วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ แมตช์นี้เอาจริงนะ เอาจริงนะเอาจริงนะ ฮึบเฮ้ยอุ๊ยโทษโอ้โห มันก็เป็นกีฬาที่พอได้ลองเล่นจริง ๆ แล้วอะเราชอบมันนะ พอได้มีการแรลลี่ได้มีการโต้แล้วมันเป็นอีกกีฬาที่ผมว่าหลายๆคนถ้าได้ลองเล่นอาจจะติดใจเปลี่ยนเซิร์ฟ ตอนแรกเราคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เหนื่อยมาก แต่พอได้โต้กันสนุกอย่างนั้นแล้วมันเหนื่อย ในความมิตรภาพรู้สึกแบบมันสนิทกันมากขึ้นด้วยเป็นคนชอบกระชับมิตรกับคนด้วยกีฬาอยู่แล้ว เฮ้ย ลูกเมื่อกี้ มันมาก ลูกเมื่อกี้มัน สุดท้ายสุดๆ หนุกมาก ครับ กินน้ำกันก่อนดีกว่า อ่ะ หรือว่าจะอีกเกม เกมก็น่าสนนะ เฮ้ยน่าสนใจ รู้สึกแบบเริ่มเข้ามือนะ เริ่มได้แล้ว เมื่อกี้เริ่มปรับได้แล้ว ใช่เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนแบบเราเล่นหน้าเน็ตได้แล้วก็ข้างหลังก็ได้นะ เหมือนพอคุมจังหวะได้แล้ว ใช่ พอเวลาเบรกอะเหมือนพอแบ็คแฮนด์อะยังมัน มันกลับมาไม่ค่อยทันใช่ไหมมันแบบสะดุด มันถลายไปอะไม่ทัน รองเท้ามันติดแกมเกินไงมันไม่ใช่รองเท้ากีฬาป่ะ สบายตีกันไประดับหนึงแล้ว ไปเจอหน่อย คุณก็ได้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ I think we are 10 pro I think we are 10 pro Oh, you said pro already? Let's go. พร้อมแล้วเหรอพร้อมแล้วเหรอ we want to go to play the ball Let's go. Team Sat and Pro. อะไรสักอย่างเฮ้ย สวยเลย โดน โหดมากโอ้ยนิดเดียว นิดเดียว ว้า นิดเดียว อ้าวเสร็จแล้วเอาเลยสักอย่างสวยเอ้ย สิปะอุ้ยเฮ้ยลงเฮ้ยเก่งอ่ะเฮ้ยเก่งมาก โอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขอบคุณครับ แล้วพูดสนุกไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ต่างกันไหม โอ้ so good สุดยอดขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราเล่นใหม่ คราวหน้ามาครับ มาข้างหน้าแล้ว ครับขอบคุณครับขอบคุณ Nice ครับ meeting you เฮ้ยเราไปปากเจอเลย ไปปากแซ่บไปเจอ ไปปากเจอเถอะ เมื่อกี้สกอร์เป็นไงนะ สกอร์จบเท่าไหร่3 พอยต์ ก็ยังดีก็ยังดี เฮ้ยเก่งว่ะ ก็ยังดี เฮ้ยพวกเราเก่งว่ะ
แต่พี่ๆเขาช่วยตีให้เรา จริงเหมือน ช่วยตี เหมือนมีช็อตหนึ่งอะพี่แมทธิวแบบตั้งใจตีออกอะแบบ ตีออกให้เรา เฮ้ยแต่สนุกนะ สนุก เล่นดับเบิลมันแบบมันสนุกกว่า เออ เราต้องสลับกันตีกับเพื่อนแล้วไปเล่นหน้าเน็ตมัน เดี่ยว เร็วอะ เดี่ยวมันเหนื่อย ใช่ใช่ เหนื่อยว่ะเหนื่อยว่ะ เดี่ยวมันเน้นรันลี่อะ อันนี้มันแบบฟีลแบบเหมือนใช้กลยุทธ์ในการตีอะ ใช่เหมือนข้างหน้ามันต้องแบบรอจังหวะเนอะบางครั้งแบบต้องตีเลยบางครั้งต้องรอให้มันกระทบพื้นก่อนครั้งหนึ่งแล้วค่อยตี ใช่แต่เวลาจังหวะขาไม่ยากเลย มันเหมือนขามันจะพันกันใช่ปะ ขามันจะหลับแล้ว มันต้อง พ แบ อบ ตีแล้วมันตียากอะเหมือนเขาจะต้องแบบนี้ตลอดเลย สนุกดี สนุกดี ถือว่าเป็นกีฬาที่ถ้าเกิดให้มาซ้ำแล้วจะมาซ้ำ แน่นอนแน่นอน แต่ว่าในเมื่อวันนี้มันใช้ร่างกายมากกว่าที่คิดเราต้อง recovery ซะหน่อยเนอะ อย่าบอกนะเตรียมอะไรไว้ ผมเตรียมถังน้ำแข็งให้คุณซีทวินันท์เลยครับ เอ้ยเย็นขนาดไหนเย็นขนาดไหน มีขั้วโลกก็ร้อง นี่แต่มีถังร้อนด้วยไม่ต้องห่วง โอเค ครับ ได้เลย ไป ไปกันดีกว่าได้ไม่แพ้ แพ้ก็เกินไปเนอะ เราว่าเราชนะได้เราชนะได้ขอบคุณครับ อุ๊ยกลิ่นกล้วยลอยมาเลยอะ นานอยู่นะ นานมาก ไอซ์บาร์โอ้ยนี่เลยนี่เลย เฮ้ยมีที่ชั่งน้ำหนักด้วยอะเฮ้ยแบบนี้มันเหมือนวัดค่าอย่างนี้ได้ปะ เป็นเบียร์อะไร อ๋อนี่มี BMI ด้วย ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วมาลองวัดกันนะ ซ้ายขวาเราลง จำน้ำหนักตัวเองได้ปะลองทายเล่นกันนะว่า สิ่งที่ทายกับสิ่งที่เป็นถูกหรือเปล่า ลองเลยลองถ้ามันมีวัดแบบซ้ายขวาหรือว่า ไม่ถึงว่า คือ อ๋อจริงด้วยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ไว้ให้จับปะหรือเป็นดัมเบลเน่นไตรเสพหรอไม่ใช่ปะ อ๋อไม่เขาเป็นวัดค่าทำไมขึ้นมาเยอะอย่างนี้ 68ได้หรอ อุ้ยถือว่าอ้วนนะเนี่ย เชี่ยซีห่างกับผม10 โล สกายเท่าไหร่ น่าจะ75 75 ไม่แต่เราตัวใหญ่กว่าไงโครงกระดูกใหญ่กว่ากระดูกใหญ่กว่า 10 เพื่อน เนี่ยสกายเรา 68ใช่ไหมซีเมื่อกี้ 68เฮ้ยก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะสโกก็ถึงสโกห่างกันไม่ถึง10หรอก7โลอ่ะกูชอบจะดิวตีนจริงกันลองโอ้ยว้าวไม่ได้กินละเฮ้ยโอ้โหไปเสร็จแน่นปะแบกไปบายกันดีกว่าครับเราต้องเก็บใส่บ้างไม่ต้องบอกไม่หายหรอกปะลุย ไอซีน่าจะแช่ไอซ์บาร์บ่อยกว่าเราก็ แช่บ้างแช่บ้าง ตามหลักเราต้องควรแช่เย็น เอาจริงๆต้องแช่เย็นนะให้รีบรีบกล้ามเนื้อของเราแต่ว่าแช่เราก็แล้วแต่ชอบด้วยแหละ แช่ร้อนก่อนก็คือเราเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เอาอันนี้ปิดเลยปิดเลยป่ะไม่ใช่เอาเลยเปิดโอ้แต่ซีแบบดูแบบเป็นคนที่ฝึกลีนตลอดคือแบบบางคนเราจะเห็นแบบลีนช่วงนึงแล้วแบบบางช่วงก็แบบมีช่วงปาร์ตอะ เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ไม่เคยเห็นซีแบบอ้วนเลยแม้แต่ครั้งนึงในชีวิต ไม่เป็นแบบนั้นจริงๆคือบางช่วงอ่ะเราก็จะปล่อยตัวเวลาแบบเราไปเที่ยวแบบประเทศอะไรแบบนี้ก็จะกินสะบัดแบบกินเลยอ่ะ คือถ้าเวลาอยู่ไทยก็คือซีจะแบบไม่กินแบบเละ กินบ้างแบบเป็นบางมื้อถ้าแบบถ้าอยากกินจริงๆก็จะแบบวันนี้กินเต็มที่แล้ว 4-5 วันต่อมาคือมันจะไม่มีงานเราก็จะแบบเต็มที่ได้
ก็สีแบบเวลาเข้ายิมใช่ไหมที่เข้ายิมฟิตเนสก็คือแบบในทุกส่วนเลยนะเวลาออกหรือว่าแบบมีส่วนไหนที่อยากโฟกัสเป็นพิเศษ แล้วแต่วันส่วนใหญ่กล้ามท้องเนี่ยเราจะเล่นทุกวันเราเล่นแบบท่าจับหัวบาร์แล้วก็เตะอะไรก็เตะขึ้นมันก็จะได้กล้ามท้องที่แบบเยอะมาก แต่ซีเป็นคนไม่เคยอ้วนมาก่อนใช่ไหม ๆในตอนเด็กอ้วน จริงเหรอ อ้วนเลย ไม่มีโครงเลยอ้วนเลย อ้วนแบบอ้วนตู้เลยแบบพุงพุ้ยอ่ะพุงพุ้ย นี่คิดภาพไม่ออกเลยคืออย่างเราเป็นเด็กอ้วนแต่กลายเป็นเด็กอ้วนลงแบบค่อยลง มันจะมายืดตอนช่วงม.3 ม.3 ม.4ตอนนั้นมันจะยืด ใช่แล้วของซีคือแบบมีโมเมนต์ไหนที่แบบไม่รู้สึกอยากหุ่นดีแบบไม่อยากเก่งเลยนะ น่าจะช่วงมหาลัยนะครับอยากหุ่นดีว่ะก็เลยแบบลองเล่นทุกวันแล้วมันสะสมมาเรื่อยๆเหมือนจะมาจริงจังแล้วช่วงที่แบบ3-4 ปีหลังจากเข้าเกมนี่แหละก็แบบเริ่มจริงจัง หลับสลับกัน ก็รับไม่อยากเข้าเย็นเลยเลยง่าย คอยดูนะตัวเราเข้าเย็นแล้วแบบจะเริ่มคุยเรื่องอะไร แต่มาได้ว่า11 จะเย็นอยู่นะ ยืนอยู่ เย็นนะ เอาเลย ฉันเกลียดความเย็นฉันเป็นมนุษย์ประเทศไทยโอ้ยนี่เข้ามาแข็งเลยนะไม่แต่เอาจริงๆอ่ะพอแช่ฝุ่นอ่ะมันทำให้เราขี่กว่าเดิมคุณชอบอ่ะ นี่พี่ก็มองอย่างเดียวไม่ได้หรอเสียงเป็นกล้องไป วนมากคือตอนนี้ผมยังเทียบหน้าไปเล่นไฮหลอกเถอะไอ้บ้าก็ไปทิ้ง แต่มันเป็นแบบถ้าเย็นเนี่ยมันจะช่วยแบบพวกรีคอเวอรี่ได้ดีแบบถ้าเราบาดเจ็บอะไรแบบนี้หรือว่าอยากบอกแบบมีน้องๆคือถ้านิ้วซนอ่ะจะได้คือเราสามารถเอาประคบเย็นได้เลยหลังจากนั้นอ่ะเราจะไม่รู้สึกปวดแล้วก็แบบเหมือนเป็นการห้ามเลือดด้วยถ้าใช้ความเย็นแต่ความร้อนเนี่ยคือมันจะทำให้เลือดเดินในเวียนดี เชื่อไหมว่ากูไม่ได้ฟังเลยมึงเขียนเลยเหมือนเป็นโรสตอนนี้ยิบแจ็คมาช่วยกูแล้วแต่เราต้องกลับมาบ่อยเย็นนะ ก็ต้องกลับมาลงน้ำอุ่นคือตอนนี้ก็เป็นน้ำเย็นเลย สบาย เย็นเฮ้ยมือสั่นเลยเหรอ เย็นมันเย็น ตั้งแต่ตีแบบดูพวกดูเรื่องหมดเลยอะ ไม่บอกนี่เราคิมคูลเลยเราคิม เก่งอะโหทำไมมันคุยรู้เรื่องอะไม่เข้าใจมันช่างแตกต่างจากตอนสกายลงเหลือเกินขอเช็คหน่อยครับเพื่อความยุติธรรมครับศาล ได้ครับผม เดี๋ยวเทอร์โมมิเตอร์ของสกายจะวัดลงไปนะครับ ไม่จริงครับผมว่านี่ถึง18ลดลงหน่อยไหม ตอนเราคุกผู้ชาย อุ้ยน้ำเย็นกล้ามชัดขึ้นเลย ก็ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอนะนี่ โอ้ยเหี้ยไม่ไหว ไม่ชัดมากอะถ้าให้เทียบกับนี่วัน4นี่น่าจะแบบดีเอาไปไม่เอาวินเมย์หรอกวินเมย์เขาคมพึ่งมาก เป็นเมย์มันไม่ใช่แบบว่าเลนเดียวลีนแล้วก็ใหญ่เลยนะน่าจะพอแล้วตอนนี้ซีน่าจะแช่ไป 8-9 นาทีแล้วน่าจะแบบเกินฟูลี่รีคอเวอรี่แล้วนะครับ
สุดๆซีเป็นไงบ้างครับแช่ไอซ์บาร์ครั้งที่เท่าไหร่ครับวันนี้ อันนี้เหรอ 10-20 ได้แล้วมั้ง ผมว่าเกินเพราะว่าตอนเล่นกีฬาคือมันต้องแช่อยู่เรื่อยๆคุณต้องแช่ แต่ตอนเป็น เพราะว่าตอนเล่นกีฬาเนี่ยมันต้องทำให้ร่างกายกลับมาเร็วที่สุด ตามซีเราไปอาบน้ำล้างตัวแล้วทานข้าวกินกันเลย ได้เลย สบาย มันก้ำกึ่งว่าสบายหรือง่วงอะตอนนี้คือแยกไม่ออก มันโดนทั้งน้ำร้อนทั้งน้ำเย็นไง มันเลยแบบไอ้นี่อุ้ยแต่เขาทำออกมาดีนะ ดีมากเลย แต่ชอบมากเลยการกินน้ำมะพร้าวหลังแบบเล่นกีฬามาเหนื่อย มันเหมือนรีดโซเดียมด้วย ๆ อันเนี้ย แล้วซีวันนี้ชอบไหมพิกเกอร์บอล นี่ชอบนะ นี่ว่าเป็นกีฬาใหม่ที่แบบได้มาลองทำ ถ้าเกิดแบบให้มาซ้ำอีกมาไหม มา มา ชวนเลยเดี๋ยวมาเลย ได้ นี่ชอบบรรยากาศอะคือแบบมันชิลๆแล้วแบบแค่รู้สึกว่าบรรยากาศมันแบบพักผ่อนจริง ๆ ด้วย อืม พักผ่อนได้ออกกำลังกายแบบเป็นฟีลแบบเอาจริงๆนัดเพื่อนมาเล่นแบบเนี้ยสนุกนะ แฮปปี้เนาะ แฮปปี้ ช่วงนี้ซีถ่ายซีรีส์อะไรอยู่ปะ อ๋อมีเรื่องนึงมีเรื่องของที่เล่นกับพี่ชายโปรดอยู่ในความคุ้มครองของกล้องปืน I will always save you พี่โจเป็นกับใช่ พี่โจพี่โจโจ พี่โจโจเป็นคนกำกับ แต่อยากลองเล่นกับซีนะไม่เคยเล่นกับซีเลย อยากลองเหมือนกันแต่สกายก็เล่นมาหลายเรื่องมากๆเลยนะพลนี่ตามตั้งแต่ตอนอยู่ฮอร์โมนอ่ะอัน ไม่ นี้ เย ก็ อะ ตา นะ ม เอาจริงเราเล่นยังไม่ถึง 10 เรื่องแหละ ในระยะเวลาที่อยู่ในวงการบันเทิงมา 10 กว่าปีอ่ะ จริงเหรอ ใช่ซีอาจจะเล่นเยอะกว่าเราก็ได้ แต่นี่รู้สึกว่าสกายไม่หายไปเลยนะ อยู่ตลอด เพราะยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ เพราะมันยังเห็นแบบในละครบ้างในอะไรบ้าง อืม ไม่รู้แบบ เรื่องที่สกายเล่นมันแบบเขาเรียกว่าไงมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเราสนใจด้วยไง หรือว่าจะเป็นเรื่องเรื่องแบบที่เล่นในเรื่องฮอร์โมนคือแบบทุกอันอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากติดตามก็เลยดูอยู่เรื่อยๆ จริงๆ เราเป็นแฟนคลับสกายนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับคุณซี ผมก็เป็นแฟนคลับคุณซีทวินันท์ลาสทวายไลท์ครับนี่ เออ อ่ะไป ได้เลย กี่โมงแล้วเนี่ย ไปไปกัน ไปเดี๋ยวไปนัดใหม่ซี ได้เลยมาก่อน แล้วเอาช้อนเขากลับด้วยเหรอ ก็ต้องขอบคุณพาพยาพิกเกอร์บอลพัฒนาการนะครับ ที่ให้พวกเราสองคนได้มาสาดความมันสาดเหงื่อกันถึงที่นี่ครับผม ไว้คราวหน้ามีโอกาสจะมาใหม่นะครับพาพยาพิกเกอร์บอลขอบคุณครับ